ลือกสายพันธุ์ของสัตว์นะครับวันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับในหัวข้อของปลากัดเนี่ยเป็นปลานิยมของไทยนะครับเลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือเลี้ยงเพื่อการต่อสู้นะครับเพศของปลากัดนะครับเพศของปลากัดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2เพศก็คือปลากัดเพศผู้กับปลากัดเพศเมียนะครับปลากัดเพศผู้นะครับในลักษณะเขาเนี่ยจะมีสีสันสวยงามนะครับมีทั้งสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินนะครับทำให้ดูแล้วมีสีที่สดใสและสวยงามนะครับเป็นการดึงดูดของปลากัดเพศเมียนะครับในส่วนของปลากัดเพศเมียนะครับปลากัดเพศเมียนะครับในลักษณะสีเขานะครับสีจะไม่ค่อยสีฉูดฉาดสักเท่าไหร่นะครับสีจะออกเป็นสีซีดนะครับดังนั้นเนี่ยปลากัดที่จะมีสีสันสวยงามก็คือปลากัดเพศผู้ดังนั้นปลากัดเพศเมียเนี่ยสีเขาจะซีดเวลาเราจะผสมพันธุ์นะครับหรือขยายพันธุ์เราจะเน้นสีจากปลากัดเพศผู้ซะส่วนใหญ่นะครับภาชนะที่ใช้เลี้ยงปลากัด 1. โหลแก้ว 2. น้ำสะอาด 3. น้ำหมักจากใบหูกวางครับต่อไปนะครับเป็นการคัดเลือกสายพันธุ์ก็คือตัวผู้นะครับเราจะมาคัดเลือกตัวผู้การคัดเลือกจากตัวผู้เนี่ยคัดเลือกยังไงเราอันดับแรกเลย1เราจะดูสีของตัวผู้นะครับตัวผู้เนี่ยเราจะต้องเลือกสีที่มันสดใสนะครับหรือสีที่มันค่อนข้างที่จะมีสีสันฉูดฉาดอยู่แล้วนะครับในปลากัด2เราจะต้องมาเลือกนะครับในลักษณะลำตัวที่ยาวนะครับแล้วก็ปากไม่ปูดของปลากัดนะครับเราสังเกตดูได้นะครับของปากปลากัดเนี่ยปากต้องพอดีไม่ปูดออกมานะครับเวลาเราเลือกบางทีเราอาจจะเทียบดูได้นะครับปลากัดเราสามารถเทียบดูได้นะครับนักเรียนลองเอาเทียบดูนะครับนักเรียนจะเห็นสีสันของปลากัดเนี่ยของปลากัดตัวผู้เนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็เทียบดูในลักษณะที่ความต้องการของเรานะครับในการจะเลี้ยงต่อไปนะครับขั้นตอนการเตรียมการเพาะปลากัดนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะใส่ฟางข้าวที่เราเนี่ยได้ล้างแล้วก็ทำความสะอาดไว้แล้วนะครับพอประมาณนึงนะครับเราจะใส่ฟางข้าวพอประมาณนึงแล้วก็ดึงออกมาเลยครับฟางข้าวซึ่งฟางข้าวทำไมเราใส่ฟางข้าวนะครับฟางข้าวเนี่ยเขาจะมีพารามีเซียมเมื่อฟางข้าวเขาย่อยสลายมีพารามีเซียมแล้วนะครับเมื่อลูกปลาแรกเกิดเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับฟางข้าวเนี่ยครับจะมีพารามีเซียมให้ลูกปลาไว้สำหรับกินตอนแรกเกิดนะครับเราก็จะใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับเพื่อให้เขาเกิดการย่อยสลายเพื่อเกิดพารามีเซียมนะครับต่อไปเราจะใส่น้ำหมักจากอะไรน้ำหมักจากใบหูกวางนะครับเพื่อเป็นการปรับสภาพน้ำให้กับปลานะครับเราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับสีน้ำมันก็จะเริ่มเปลี่ยนออกเป็นสีออกสีเหลืองๆนะครับออกสีเหลืองจากใบหมักของใบหูกวางนะครับเราใส่ไปนะครับต่อไปอันที่3เราจะใส่ในพวกเจาะแหนหรือสิ่งที่เป็นพืชน้ำให้กับปลานะครับเพื่อที่ปลาจะได้เอาไว้สำหรับในการอยู่อาศัยแล้วก็สร้างวอร์ดนะครับสร้างวอร์ดในการที่จะนำไข่ของตัวเมียเนี่ยมาไว้ในวอร์ดเพื่อให้ลูกปลาเจริญเติบโตนะครับเราก็จะใส่นี้ไปเลยนะครับเพื่อให้ปลามีที่อาศัยอยู่นะครับอันนี้นะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เราได้มีการเทียบไว้แล้วนะครับเพื่อเอาไว้สำหรับในการเพาะพันธุ์นะครับเราจะนำตัวเมียกับตัวผู้นะครับลงไปใส่ในบ่อเพาะนะครับโดยให้ตัวเมียนะครับยังอยู่ในแก้วเพาะนี้อยู่ประมาณ1วันนะครับหลังจากนั้นเมื่อตัวผู้ก่อวอร์ดเสร็จแล้วนะครับเมื่อตัวผู้อยู่ในกล่องโฟมก่อวอร์ดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตัวเมียพร้อมที่จะมีการรัดไข่เราก็จะทำการปล่อยตัวเมียนะครับในช่วงของตอนเย็นหรือตอนค่ำนะครับเพื่อลดอาการกัดของตัวผู้นะครับที่อาจจะกัดตัวเมียได้นะครับเราจะปล่อยในช่วงของตอนหัวค่ำหรือตอนกลางคืนนะครับดังนั้นเราก็จะเอาตัวผู้นะครับเราก็จะซ้อนตัวผู้นะครับใส่ลงไปในอ่างนะครับก่อนเพื่อให้ตัวผู้นั้นก่อวอร์ดแล้วเราจะนำตัวเมียนะครับที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยครับใส่กล่องไว้ก่อนเพื่อเป็นการเขาว่าเทียบในบ่อนะครับเป็นการเรียกว่าเทียบในบ่อนะครับหลังจากที่เราทำการเพาะเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนี้อีก1วันนะครับเราจะมาดูว่าตัวผู้นั้นสร้างวอร์ดหรือไม่นะครับถ้าตัวผู้สร้างวอร์ดแล้วเราจะปล่อยให้ตัวเมียมีการรัดไข่กับตัวผู้นะครับแล้วเราก็จะมาคอยดูสังเกตว่าการเจริญเติบโตของลูกปลาจะเป็นอย่างไรนะครับ